ไม่ได้มาอิโตนาครับนี่คือทริปแรกในรอบหลายเดือนเลยหลังจากแบบเจ็บขาอันนี้ก็ได้มาลองรถใหม่ด้วยเดี๋ยวจะลองขี่เต็มลายแล้วก็วันนี้ก็คือสบายๆขี่น่าจะได้สัก2 รอบปกติได้รอบเดียวอันนี้คือเป็นอีไบค์น่าจะได้2 รอบเดี๋ยวก็จะขี่เล่นสนุกแล้วก็เอาข้อมูลไปฝากเพื่อนๆกันนะครับเดี๋ยวเข้าแทร็กแล้วคลิปนี้จะมารีวิวแบบจริงจังสำหรับเจ้ามาคอ e-bike ตัวนี้นะครับแต่เนื่องจากมันเป็น e-bike เลยมีตัวแปรเยอะดังนั้นผมจะขอแยกรีวิวเป็น2 พาร์ทนะครับพาร์ทแรกก็คือเฟรมระบบการยุบต่างๆและพาร์ทที่2ก็คือรีวิวมอเตอร์บาแฟง M600 นะครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเบื้องต้นให้เพื่อนๆไว้เป็นฐานข้อมูลในการที่จะเลือกซื้อรถ e-bike ต่อไปด้วยนะครับแค่ดูลายหรือว่าความเร็วที่มันเสียงอะไรกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งข้อมูลจากเว็บไซต์ไกด์ไลน์สำหรับเฟรมตัวนี้นะครับเฟรมตัวนี้มีผลิตขึ้นมา2ไซส์ก็คือไซส์ M และไซส์ L ไซส์ M จะแนะนำคนสูง166ถึง178เซนนะครับส่วนไซส์ L จะแนะนำคนสูง175ถึง186เซนผมสูง178ซึ่งพอดีสามารถขี่ได้ทั้ง2ไซส์นะครับ M และ L แต่ว่าผมก็เลือกไซส์ M เพราะว่าเฟรมยุคใหม่ท่อบนมันยาวอยู่แล้วนะครับแค่นี้ก็รู้สึกยาวแล้วกับการขี่รถไซส์ M สเต็มผมใช้35มิลนะครับเฟรม Geometry เป็น Geometry ยุคใหม่แล้วนะครับองศาคอจะนอนประมาณ60กว่าเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีว่าเท่าไหร่องศาอ่านคอก็เป็นรับกันนี้70กว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทราบก็คือช่วงหางเนี่ยเนื่องจากมันทำเผื่อช่วงยุบ187มันเลยทำให้ชุดเซนเตครับยาวทีนี้มาดู Geometry ที่สำคัญที่เราควรรู้กันนะครับสำหรับรถแนวนี้นะครับอย่างแรกก็คือ Top Tube เนี่ยไซส์ M ตัวนี้จะยาว610มิลลิเมตรนะครับก็จะวัดจากเบาะถึงคอนะครับองศาคออยู่ที่64องศานะครับ Wrist อยู่ที่440องศานะครับสำหรับไซส์ M ไซส์อื่นก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับไปเพื่อนๆดูนะว่าเพื่อนๆขี่ขนาดอะไรยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ Chain Stay ยาว470มิลลิเมตรซึ่งถือว่ายาวมากครับโดยทั่วไปรถยุค160ถึง170 Chain Stay จะยาวแถว450บวกลบเล็กน้อยครับอันนี้470ถือว่ายาวนะครับดังนั้นการที่เชนเตยาวมันทำให้รถดึงยากแต่โอเคในความเร็วมันเสถียรมั่นคงครับแต่จังหวะดึงเนี่ยมันจะต้องใช้แรงเยอะขึ้นเพราะว่ามันทำเผื่อช่วงยุบเพราะตัวนี้สามารถเปลี่ยนแยกร็อกเกอร์อาร์มที่สั้นลงแล้วก็โชคยาวขึ้นได้10มิลโชคจะยาวขึ้นเป็น75ช่วงยุบจะเป็น187ช่วงยุบจะเป็น2สเปค167 187ด้วยความที่ทำเผื่อมันก็เลยต้องแลกกับหางที่ยาวขึ้นนะครับการประกอบจากโรงงาน Semi Assemble ปัญหาที่เจอก็คือจุดนี้ตอนนี้เขาบากเนี่ยเครื่องจักรอาจจะกดไปแรงทำให้มันงุ้มอยู่ทำให้ใส่ละงานยากจนเป็นรอยมาแล้วกว่าจะใส่ได้จุดแรกนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วค่อยๆทำไปอย่างที่2ก็คือประกอบเบื้องต้นดีทุกอย่างดีงานดีแต่ผมไปขี่ทริปเดียวเขาอิโต้เจอจุดหลวมคือตรงนี้หลวมมีหลวมไหมอันนี้ตรงนี้หลวมเกือบหลุดเรากลับมาเจอที่บ้านอันนี้ก็ไม่มีการคายก็หลวมเหมือนกัน2จุดตอนแรกไม่หลวมนะแต่ขี่แล้วหลวมความเนียบการใส่ใจอาจจะต้องนิดนึงแบบนี้นูนออกมาผมเช็คแป๊บวันนั้นขันไปแล้วนะเนี่ยใส่กันคายได้ด้วยที่เจอต่อมาคืออันนี้ทิศเดียวนะครับรวมแล้ว
สรุปจุดหมุนทุกอันไม่มีเลยหลวมนะครับประกอบโอเคเลย มีจุดนี้จุดเดียวอาจจะเกิดความผิดพลาดอันนี้ไม่ว่ากัน โอเค ไปขี่เขาสูงจำฟ้ามาจุดนี้หลวมเพิ่ม คือตอนแรกขันใส่กันคายแต่ว่ามันก็เราต้องเช็คครับหลังจบทริปก็ต้องเช็ค ส่วนตัวอื่นก็ไม่เจอปัญหาอะไรในการ SMB คันนี้เช็คทุกอันก็คือทุกอย่างโอเคดี สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือน็อตทุกตัวจะไม่ได้เป็นน็อตพิเศษหมายถึงน็อตที่ต้องแบบมีรูปทรงกลึงแปลกๆอันนี้คือเป็นเราหาน็อตเบอร์ตรงมาใส่ก็คือได้เลยซ่อมง่ายเจ้าถิ่นหายไปเลยต่อมาที่เจอผมขี่ทำไมล้อมันหลวมขันแน่นก็ยังหลวมเขาให้แกน181มาความยาวครับซึ่งผมดูในเว็บไซต์เขาใช้แกน175ผมก็สั่ง175มาแล้วแหละแต่ว่าเห็นเขาให้มาก็เลยใช้ของเขาตัวเนี้ยมันขันสุดเกลียวแล้วมันก็ยังไม่มีแรงกดคือมันยังหลวมมันยังเหลืออีกตั้งประมาณ 3-5 มิลก็คือทำให้ล้อคลอนซ้ายขวาได้ดังนั้นทำให้เกียร์ทุกอย่างเพี้ยนหมดเลยครับอันนี้จุดหนึ่งที่เจอก็คือกลับมาเจอก็เลยเปลี่ยนเป็นแกนความยาว175-176ก็คือจบเลยสังเกตได้ของเขาให้มาคือพอขันสุดแล้วเกียร์มันจะล้นมาจากนี้ประมาณนี้แต่ผมไม่เอะใจครับเกียร์ล้นก็ไม่เป็นไรเพราะถ้ามันขันดันได้ก็จบวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนแกนใหม่ไปเลยหรือใช้แกน175หรือรองแหวนตรงนี้ประมาณ5มิลก็คือจบเหมือนกันครับเพราะว่ามันขาดประมาณ5มิลคือขันสุดแล้วเกลียวมันยันทำให้ไม่สามารถบีบสวิงอาร์มให้ล็อกติดกับตัวดุมล้อแน่นได้ครับตรงนี้ลื่นอ๋อมีร่องให้เกาะอยู่อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือเมาส์เนี่ยมันควรจะให้เป็นเมาส์170แล้วอันนี้ขึ้นมาเป็นเมาส์160แสดงว่าเราใส่ดิสได้แค่200มิลซึ่งยุคนี้ถ้าเป็นเมาส์170มันจะใส่ดิสได้ถึง220มิลครับก็ประมาณนี้แล้วก็รถแนวนี้ไม่มีใครใส่จานดิส160กันแล้วขั้นต่ำคือ170อันนี้คือจุดหนึ่งที่ให้ทราบไว้แต่ก็ผมใส่200มิลก็ใส่อะแดปเตอร์ก็ทั่วไปดู2คลิปเขาสูงจำฟ้ากับเขาอิโต้คือลุยจริงๆแคร้งถึงแตกอีกอันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวไปขอไว้รีวิวในส่วนมอเตอร์นะนี่ก็หมดแล้วส่วนของเฟรมดีไซน์ก็เรียบง่าย3เหลี่ยม1อัน3เหลี่ยม2อันยิงตรงมีแยกหรือล็อกเกอร์อาร์มช่วยทำให้จุดหมุนจริงอยู่ตรงนี้ทำให้ตัวนี้ให้ตัวน้อยโชว์ก็จะค่อนข้างยันตรงก็จะประสิทธิภาพก็จะค่อนข้างดีครับขี่ไม่หมดขี่นั่งไหลลงเจอหินเจออะไรก็ยุบไม่ยันอันนี้ถือว่าดีเลยผมใช้แสก 30-35% นะครับโดยประมาณโอเคเหมือนเพิ่งมาทำงานวิ่งครับเขามาเปิดก็ดีครับพาร์ทต่อไปก็จะรีวิวในส่วนของมอเตอร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของมอเตอร์ตัวนี้ผมจะใช้มอเตอร์ M600 ซึ่งมีความแรง500วัตต์ข้อดีของมอเตอร์บาแฟงก็คืออะไหล่ผมกล้าพูดเลยหาง่ายครับในAliExpressเพียบมีอะไหล่ทุกชิ้นแยกแล้วราคาดีมากซึ่งตอนนี้ผมทำแคร้งนี่ขี่หลายทริปกันแข็งแตกไปแล้วซึ่งผมเช็คราคาแล้วก็สั่งมาแล้วนะครับประมาณ400บวกลบ 400-500 บาทรวมถึงมือแล้วนะครับชิ้นนี้ก็มีชุดข้างในเป็นแผงวงจรก็มีหรือใช้จนพังเปลี่ยนยกลูกก็มีอะไหล่ค่อนข้างหาง่ายแพร่หลายไม่แพงเมื่อบั่นขึ้นโอ้สวรรค์เลยแบบคนซ้อมน้อย สวรรค์โปรดเลยคือ
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องใช้ทักษะนี่ดูยังใช้อีโคนะอีโคใช้แรงคือช่วงชันเนี่ยที่ผมขี่มาคืออีโคจบแต่ชันมากอะต้องใช้โหมดช่วยอันดับ2กับโหมดเทรลเนี่ยให้เราสบายขึ้นตัวนี้ก็เป็น Universal นะครับก็คือติดตั้งกับรถรุ่น e-bike ได้ทั่วไปจอไม่ได้ฝังที่เฟรมเพราะฉะนั้นตัวแคลมนี้ก็จะเป็นสเปค 35 แต่มีอะแดปเตอร์สำหรับใส่ลำแพน 31.8 ได้นะครับโหมดที่มีให้ก็เปิดมาก็เป็นโหมด E ก็คือ Eco นะครับแรงขึ้นจะเป็น Trip แรงขึ้นก็เป็น Sport อันนี้ Sport Plus แล้วก็ Boost คือแรงสุดและก็0ก็คือไม่เป็นโหมดที่ไม่มีการช่วยเหลือจากมอเตอร์นะครับและโหมดเข็นเป็นรูปรถที่สามารถเข็นได้ก็คือกดปุ่มลงเข็นที่ความเร็วประมาณ 2-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีโหมดคันเร่งตัวช่วยพิเศษสำหรับคนขี้เกียจอันนี้ถึงยอดเขาอิโต้เดี๋ยวขี่ไหลๆลงแล้วเบื้องต้นก็คือขี่ขึ้นมาขี่ตามลายเทรลครับแล้วก็ออกดับเพลิงขึ้นองค์พระลงน้ำตกไซทองแล้วก็ขึ้นย้อนลายทางศาลาแล้วก็ลงทางสั้นที่เขาเรียกว่าทางสั้นนะครับเดี๋ยวจะลงทางสั้นประมาณสักโลครึ่งแต่นี่คือเก็บข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆคือมันเหมือนเดิมครับเหมือนทุกคันที่มาลองอีไบค์มันก็ฟิลประมาณนี้ระดับความชันของอิโต้เนี่ยเอาจริงถ้าเราปั่นด้วยใช้แอสซิสหรือใช้การช่วยเหลือแค่เบอร์1เบอร์2เอาจริงใช้ในเทรลจริงๆ2ระดับแต่ถ้าบางจังหวะแบบว่าอยากเล่นอยากดันแบบว่าสบายๆก็ใส่บูทแล้วก็ไม่ต้องปั่นเล่นใช้คันเร่งเลยใช่ครับเพราะมันต้องตรงยาวลงไปถึงลำธารนี่เราไปเลี้ยวก็เลยเข้าบ้านคนเลยนี่แหละกว้างจังหวะแบบว่า50-50เนี่ยถ้าปั่นไม่ได้ก็ใช้คันเร่งช่วยเลยครับเหมาะแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะเอาจริงๆดูแล้วแค่อีโคนะจบเลยอะเหลือเลยครับฟีลลิ่งการช่วยเหลือการตอบสนองกันแบบกดบันไดนิดเดียวช่วยเลยไม่มีช่วงเว้นวรรคเวลาถ้ามันช่วยแล้วขี่ไปไม่มีช่วงแบบว่าสะอึกแล้วหายแล้วก็กลับมาใหม่เลยไม่มีคือถ้ามันช่วยก็ช่วยยาวเลยเนียนขาโอเคเลยอีกทริปหนึ่งผมไปเทสที่เขาสูงจำฟ้านะครับไปขี่กับพี่เชนก็เลยวานพี่เชนให้รบกวนลองขี่ดูให้แกลองวิจารณ์ในความคิดของแกดูครับก็ได้ความเห็นประมาณนี้ครับไอตัวเนี้ยตอนแรกนะผมไปแตะมันเนี้ยแตะบันไดปุ๊บมันพุ่งเลยถึงแตะนิดเดียวมันพุ่งเลยแต่พอเราจะเพิ่มแรงมันดันไม่ได้เพิ่มตามแรงทอร์กที่เราไปมันไม่ไปตามที่เราคิดเหมือนจะยกล้อเงี้ยมันต้องออกแรงเยอะมากเลยมันก็ยังยกไม่ขึ้นแต่กลับกันไอของผมเคยทดลองของฝรั่งยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มอเตอร์น่าจะเป็นแบรนด์เนมไม่บอสก็พิมาโน่ครับมอเตอร์ตัวนั้นมันเป็นธรรมชาติมากมันเหมือนปั่นจักรยานจริงๆเลยเพียงแต่ว่าออกแรงน้อยกว่าเวลาเราออกแรงเบามันก็เบาออกแรงเยอะมันก็จะเยอะตามที่เราออกความเห็นพี่เชนกับความเห็นผมทำให้ผมได้มาตึกตองและลองเทสจับฟีลลิ่งแบบละเอียดดูนะครับก็เป็นตามแนวทางพี่เชนว่าจึงหาข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับเบื้องต้นมอเตอร์บาแฟงที่มีในเฟรมรุ่นนี้หรือที่มีนิยมใช้ทั่วไปมีหลายความแรงครับแต่ที่นิยมมากๆก็คือมีความแรง250วัตต์และ500วัตต์ในรุ่น250วัตต์ก็คือ M510 และในรุ่น500วัตต์ก็คือ M600 นะครับ2ตัวนี้จะเป็นเมาส์เดียวกันก็คือสามารถใส่ในเฟรมเดียวกันได้เพราะรูยึดน็อตเดียวกันนะครับซอฟต์แวร์ในการช่วยเหลือของบาแฟงเนี่ยจะออกมาแนวทื่อๆครับอย่างเช่นถ้าเราใช้มอเตอร์
อย่าง 500 วัตต์ของผมกรณีเนี่ยสมมุติว่าเราปรับโหมด Eco กำลังจะออกมาให้เราแรงบิดตีว่า 30 นิวตันมันก็จะออก 30 นิวตันทื่อๆเลยตั้งแต่เราปั่นแล้วก็เราก็บวกแรงเราเข้าไปเป็นแรงขาเราบวกกับแรง 30 นิวตันทื่อๆเลยครับจุดแห่งการเซนซิทีฟเนี่ยผมชื่นชมตรงที่ความเซนซิทีฟดีมากบันไดขยับนิดเดียวมอเตอร์ช่วยเลยไม่มีอาการสะอึกเว้นวรรคอะไรไม่มีเลยก็คือบันไดขยับปุ๊บคืออันนี้ถือว่าเซนเซอร์ในการช่วยเหลือไวมากแต่ power จะออกแบบทื่อๆและในกรณีรถผมเนี่ยใช้มอเตอร์500 วัตต์ซึ่งมีความแรงสูงนะครับเท่ากับว่าพอเราปั่นลูกบันไดปุ๊บพลังที่ออกจากมอเตอร์มันเยอะซึ่งบวกกับเฟืองจานหน้าผมใช้34อาจจะรู้สึกล้นไปในกรณีคือมันเป็นธรรมชาติในกรณีที่ช่วยได้เร็วเซนซิทีฟของบันไดได้เร็วแต่พลังที่ส่งมานี่แข็งกรณีนี้ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมครับจากการดูสเปคแล้วสเปค500 วัตต์เนี่ยมันใช้สำหรับ e-cargo ด้วยคือสำหรับจักรยานที่บรรทุกของอะไรด้วยมันก็เลยอาจจะพาเลอร์ออกมาแข็งเกินไปผมถ้าเพื่อนๆต้องการฟีลลิ่งที่เป็นจักรยานผมแนะนำไปที่มอเตอร์250 วัตต์นะครับความแรงจะลดลงถึงจะปล่อยพลังมาทื่อๆแต่มันก็ทำให้เราได้ฟีลลิ่งน่าจะดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวหามอเตอร์ลองเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีแล้วก็อัปเดตอีกการหนึ่งคือผมไปดูกราฟ power delivery ของมอเตอร์ Shimano มานะครับ Shimano หรือแบรนด์ต่างๆผมเชื่อว่ามาในแนวทางเดียวกันก็คือ power ที่ส่งมาจะไม่ตรงทื่อๆมันจะเป็นเส้นโค้งตามกราฟนี่เลยครับกราฟมันก็จะเป็นเส้นโค้งในช่วงแรกความหมายของการ delivery power อย่างนี้ก็คือเมื่อเรากดบันไดช้ามันก็จะออกมาน้อยเราเร่งความเร็วบันไดมันก็จะออกมาเยอะเทียบกับบาแฟงขอให้บันไดหมุนมันก็ยิงออกมาเลยตามแรงของมอเตอร์ครับยิงตรงๆเลยมันก็จะทื่อหน่อยข้อดีข้อเสียของมอเตอร์บาแฟงและแบรนด์เนมต่างๆในกรณีนี้ผมเทียบกับมอเตอร์ชิมาโน่นะครับความเป็นธรรมชาติในมุมrespect rider หรือว่ายังให้เกียรติคนขี่คือต้องกระทืบแรงหน่อยถึงจะช่วยอะไรเงี้ยแต่ว่าทำให้ขาเบาขึ้นก็มอเตอร์แบรนด์ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้แต่บาแฟงก็จะเน้นแรงเลยก็คือช่วยเราเลยแล้วก็แค่ควงขาขึ้นไปมอเตอร์ก็ช่วยดันบวกแรงขาเลยเป็นแบบแรงแบบว่าทื่อๆขึ้นไปเลยอีกอันหนึ่งคือราคาต่างกันประมาณ2เท่าครับมอเตอร์ชิมาโน่กับมอเตอร์บาแฟงเฉพาะตัวมอเตอร์ต่างกันประมาณ2เท่ามอเตอร์ชิมาโน่ที่ผมหาข้อมูลมาได้ราคาประมาณ 40,000 บวกลบบาแฟงก็ประมาณ 20,000 บวกลบนะครับจบมอเตอร์เปล่าๆนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วในเฟรมมันก็ออกแบบมาสำหรับมอเตอร์ไหนก็มอเตอร์นั้นครับไม่สามารถจะย้ายใส่หากันได้นะแล้วในมุมไหลลงแบบฟรีขาลงมันก็คือรถเอนดูโรทั่วไปเลยช่วงยุบ6 นิ้วหน้าใส่180หลังใส่6 นิ้วมันก็ใช้ไม่หมดก็ใช้ได้ประมาณ 80% ก็เพราะเราไม่ได้ขี่โหดก็ขี่เน้นสนุกฟีลลิ่งก็คืออีไบค์คือเน้นสนุกเลยครับไม่ทรมานที่ขึ้นมาข้างบนยังรู้สึกเหงื่อท่วมแต่ว่าด้วยซ้อมน้อยแต่มันไม่ได้แบบว่าทรมานอะไรมากคือไม่ถึงขั้นแบบเหนื่อยจนต้องกลับบ้านอะไรเงี้ยนั่งพักแป๊บนึงขี่ต่อไปได้กินน้ำมีท่าขี่ต่อมันถ้าเกิดลองเดย์ทริปทั้งวันสบายแต่สำหรับผมตอนนี้ขี่มอเตอร์500 วัตต์ผมพอใจเพราะผมไม่ฟิตก็ถือว่าผมมีมาแค่เพื่อช่วยผมในการขึ้นยอดขึ้นเสร็จแล้วไหลลงผมก็ขี่เหมือนเพื่อนๆสนุกสนานไปครับแต่ถ้าวันหนึ่งมอเตอร์ชุดนี้พังผมอาจจะลองใช้มอเตอร์210 วัตต์ซื้อมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีเมาส์เดียวกันตัวระบบมอเตอร์ถ้าเราจอดเฉยๆ5 นาทีมันตัดไฟเองครับไม่ต้องกลัวลืมปิดแล้วแบตไหลดันเนินล้วนๆ12 กิโลเหลือ78โอ้โห60 กิโลสบายอย่างเงี้ยนี่คือดันปั่นล้วนนะเพราะว่าเดี๋ยวขาลงมันก็ไม่ได้ปั่นเลยแค่ไม่ใช่แบตเลยนี่เราปั่นขึ้นก็กินหน่อยปิดมอเตอร์หรือเปิดปรับเป็น0หรือปิดเลยแล้วปั่นได้ไหมปั่นได้เหมือนรถปกติครับไม่หนืดไม่อะไรไม่รู้สึกหนืดแต่ในความจริงแล้วอาจจะหนืดกว่ารถเปล่าเล็กน้อยแต่ว่าเราปั่นแล้วไม่รู้สึก
อีกอาคารหนึ่งการโซ่ตกวันนี้ผมไม่เจอเลยครับมาดูเฟืองหน้ากัน เฟืองหน้าออกแบบดีมาก ฟันยาว ฟันอ้วน คือโซ่ใส่โซ่ฟิตพอดีเลย โซ่ใหม่นะครับ เฟืองใหม่โซ่ใหม่ฟิต ตีนผีผมออนตลอดเวลา คือไม่ตกเลย ไม่ให้รู้สึกเสียวเลย ว่าลงทางนี้ไปแล้วโอเค อีกการหนึ่งที่ทำให้ปัญหาโซ่ตกนอกจากเฟืองเกาะดีแล้วมันเป็นธรรมชาติของ e-bike นะครับก็คือเราฟรีขาได้นะครับฟรีขาทุกอย่างจะอยู่นิ่งมันโซ่มันอยู่ไปหน้าอย่างเดียว การแบบแบ็คเพดเดิลแล้วโซ่ด้านหลังตกเนี่ยก็จะไม่มีถ้ามันเกาะมันตกเพราะการกระเทือนเกิดจากจานหน้าจับโซ่ไม่ดีประมาณนี้หรือตีนผีนิ่มเกินไปเลยประมาณนี้ โดยรวมดีไม่มีอะไรจะติน้ำหนักหนักหน่อยเพราะมอเตอร์ใหญ่นี่ผมเทียบว่าถ้าเหมือนชาวบ้านเขาใช้มอเตอร์250แล้วก็มอเตอร์250แล้วก็แบต600อาจจะเบากว่านี้ก็จะเบากว่านี้2โลก็ถือว่าเทียบเท่ารถทั่วไปครับถ้าเป็นเฟรมคาร์บอนแบรนด์ชั้นนำก็อาจจะเบากว่านี้สักโลกว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้วันนี้นี่ภาคบ่ายนี่ขี่เอามันแล้วเพราะว่าเข้าใจรถมากขึ้นแล้วครับเมื่อเช้าเหมือนคือมิติรถอะไรก็มันต้องปรับตัวกระแทกท้องไปทีหนึ่งนี่ระวังกันครับ ต่อมานึกขึ้นได้มาตรฐานการกันน้ำของมอเตอร์บาแฟงตัวนี้คู่มือบอกว่ากันได้ IP65 หรือแปลเป็นภาษามนุษย์เราก็คือกันฝุ่นระดับแบบฝุ่นปิวมาโดนโอเคกันน้ำระดับฝนตกน้ำสาดแบบว่าปกติฝนตกแล้วก็ถ้าลุยน้ำคือไม่ได้ดำน้ำลุยน้ำกระเด็นใส่อะไรเงี้ยกันได้แต่ถ้าแช่นานๆก็กันไม่ได้นะครับแช่นานไม่ได้แต่ถ้ากับขี่ผ่านน้ำแป๊บแบบไม่ได้แช่ลึกโอเคประมาณนี้นี่คือ IP65 ซึ่งเพื่อนๆลงเซิร์ชได้มาตรฐานเป็นมาตรฐานแบบมาตรฐานกลางของพวกอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วผลประกอบการวันนี้ขี่ไปประมาณ23กิโลใช้แบตไปประมาณ 30%ก็ตามค่าครับ60โลสบายนี่คือเน้นดันด้วยแต่ถ้าแบบขึ้นลงก็อาจจะได้บวกลบแล้วแต่เส้นทางนะวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับพอรถตัวเองเนี่ยขี่ไม่ยั้งเลยก็ได้ขอนไม้ปุ้มใหญ่เลยอันนี้เป็นมีอะไรเนี่ยแตกเลยดูครับ